Brother Chris mentions the word sorry. ก็อาจารย์คริสก็ได้พูดคำว่าขอโทษนะครับ Now, as I was just thinking about this word. เวลาตอนนี้ผมก็ได้คิดถึงเกี่ยวกับคำนี้ And it reminds me of a game that I played in America. ก็ทำให้ผมนึกถึงเวลาตอนที่ผมเล่นเกมที่อเมริกา A board game that we call Sorry. มันเป็นเกมที่ชื่อว่าขอโทษ sorry. Now, for those of you that don't know, it's when you draw the card that says sorry, you can take your piece and knock the person off the board. And that's like your way of saying sorry. ก็คือว่าเกมนี้เมื่อเราหยิบการ์ดออกมาเนี่ยแล้วเราเจอคำว่า sorry หรือคำว่าขอโทษเนี่ยเราสามารถเอาชนะได้เลยใช่ไหมคุณคริสใช่เอาชนะผู้ต่อสู้ในกระดานได้เลยแล้วเราต้องบอกผู้ต่อสู้ว่าขอโทษ ชนะแล้ว But of course we understand that's not really being sorry. แต่เรารู้ว่าคำว่าขอโทษนั้นน่ะมันไม่ได้มาจากความรู้สึกที่อยากจะขอโทษจริงๆ Now I think that I should know that I should really know what sorry means because I've had to say it so many times. เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผมเองก็ต้องจะรู้ว่าคำว่าขอโทษเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายยังไงเพราะผมก็พูดคำว่าขอโทษหลายครั้ง I was not raised in a Christian home. ผมไม่ได้โตขึ้นหรือถูกเลี้ยงดูโดยครอบครัวคริสเตียน All I remember is fighting, alcohol, drugs, like that. สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในชีวิตการเติบโตของผมก็คือทั้งเรื่องของการต่อสู้การทะเลาะการกินเหล้านะฮะยาเสพติด My parents divorced when I was 3 years old. พ่อแม่ผมนั้นได้หย่าร้างกันตอนที่ผมอายุ3 ขวบ I have one memory when I was 3 years old. ผมมีความจำได้อยู่อย่างเดียวตอนที่ผมอายุ3 ขวบ When I was holding my sister's cat, Tigger, by his front legs. ตอนที่ผมได้ถือแมวของน้องสาวผมถืออย่างเงี้ยที่ขาหน้าของมัน I look at that picture and I remember that very moment. ผมยังจำภาพนั้นได้นะในเวลาที่ผมจับขาแมวตอนนั้น But I do not remember my parents being married. แต่ผมไม่รู้ว่าพ่อแม่ผมนั้นได้แต่งงานกัน And quite frankly, I don't remember anything really being happy at that time. แล้วก็ผมไม่สามารถจำช่วงเวลาที่มีความสุขในช่วงเวลานั้นได้ So I grew up with bad manners. ผมก็เลยโตขึ้นด้วยพฤติกรรมที่ไม่ดี Very rude, very disrespectful. ก็โตขึ้นด้วยพฤติกรรมที่หยาบคายไม่ให้ความเคารพ Very direct. แล้วก็ตรงไปตรงมา In that respect, I'm like my father. In that respect, I'm like my father. คิดว่าผมน่าจะเหมือนกับคุณพ่อ You see, when my father had something to say, he didn't hide. He didn't pull any punches. That means he said exactly what he thought. ก็คือว่าเวลาคุณพ่อพูดอะไรออกมาก็แล้วแต่อันนั้นคือมันจะเป็นอย่างนั้นแหละตรงๆเลยก็คือไม่มีการกลบซ่อนไม่มีการซ่อนเร้นอะไรทั้งสิ้น Those of you who are wives, imagine this scenario. ผมคิดช่วยหน่อย ขอให้ทุกคนที่เป็นภรรยาให้ลองจินตนาการตามสถานการณ์ที่เขาจะอธิบายต่อไปนี้ Okay. Imagine getting dressed up and putting nice clothes on and making yourself look beautiful. ก็ให้จินตนาว่าคุณกำลังแต่งตัวอย่างสวยงามพยายามทำตัวให้สวยที่สุดใช้ชุดที่สวยที่สุด Coming downstairs and asking your husband what he thinks. แล้วก็มาถึงต่อหน้าสามีของคุณแล้วคุณก็บอกคุณคิดยังไงนะคะ And your husband telling you, you look fat. แล้วก็สามีบอกว่าเธอดูอ้วนจังเลยอะ It sounds funny. มันฟังดูตลก But that's hurtful. That hurts. แต่ว่ามันเจ็บปวดที่ได้ยินอย่างนั้น My mom went upstairs and cried. แม่ผมก็ร้องไห้ I'm sure most of you can understand why. คิดว่าคุณคงเข้าใจว่าทำไม And so for me, I didn't hide my feelings. ก็คือตัวผมเองเหมือนกันผมก็ไม่เก็บซ่อนความรู้สึก If I didn't like somebody, I would go right up to that person and tell them, I don't like you.
ถ้าผมไม่ชอบคนนั้นเนี่ยผมก็จะไปหาแล้วผมว่าผมไม่ชอบคุณ I didn't care who it was. แล้วผมก็ไม่สนใจด้วยว่าคุณเป็นใคร I wanted that person to know that's exactly what I thought of them. แล้วก็ผมอยากจะให้คนนั้นรู้ว่าผมคิดยังไงกับคนนั้น So I had a bad attitude. ผมมีทัศนคติที่แย่ Just ask my wife. Just ask Roseanne. เอาก็เหมือนกับโรแซน She knows all about that. ก็ภรรยาผมก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับผม She's seen me at my worst. ก็ภรรยาได้เห็นผมที่ทำงานไม่ใช่อะไร ภรรยาก็เห็นเขาในช่วงที่เขาแย่ที่สุด อ๋อ my worst ช่วงแย่ที่สุด Those of you who are married, is there ever a time as a husband or as a wife that you just need some space? You just need to be alone. Does anybody besides me feel like that? การที่เป็นแบบภรรยากับสามีในบางครั้งก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีช่องว่างอยู่เวลาที่เป็นส่วนตัวคุณที่นั้นหรือเปล่า So many times, I've just wanted to say to my own wife, leave me alone. ไปบางครั้งผมต้องบอกภรรยาผมว่ากรุณาทิ้งผมไว้คนเดียวปล่อยผมไว้เถิด Not caring that she has feelings too. แล้วผมก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าภรรยาผมจะรู้สึกยังไงเวลาผมพูดคำนี้ Not caring that she has needs also. ผมก็ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไปว่าภรรยาผมก็มีความต้องการอะไรบางอย่างเหมือนกัน Oh, I say, sweetheart, I've had a long day at school. My students have really stressed me out. ผมก็บอกว่าที่รักผมทำงานอยู่ที่โรงเรียนใช้เวลานานมากแล้วก็นักเรียนก็ทำให้ผมเครียดเหลือเกิน You're at home taking care of 2 kids. That's easy. I take care of 26 kids. เนี่ยคุณอยู่แค่บ้านดูแลลูกแค่2 คนมันง่ายมากฉันไปโรงเรียนมี26 คน What I fail to realize is that it's not only taking care of children. สิ่งที่ผมได้รู้นะฮะก็คือว่ามันไม่ใช่แค่การดูแลเด็ก Cleaning the house too. ทำความสะอาดบ้านด้วย I hate cleaning. ผมไม่ชอบการทำความสะอาดบ้าน When I was a teenager, ตอนนี้ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย I told my mom, don't go in my room. ผมบอกแม่ผมว่าอย่าเข้ามาในห้องผม Because if you clean my room, I can't find anything. ถ้าคุณแม่ทำความสะอาดห้องผมหาอะไรไม่เจออีกเลย This is the way I like it. Don't touch it. ผมชอบแบบเนี้ยอย่ามายุ่งกับห้องผมนะ That doesn't work. และนั้นก็ไม่ช่วยอะไรที่ผมบอก In the book Adventist Home, in the book Adventist Home, ในหนังสือที่เกี่ยวกับบ้านของ Adventist single ladies, I want you to listen to this carefully. ก็สาวๆทั้งหลายนะก็อยากให้ฟังตรงนี้นะสาวโสด When you're considering a young man as a potential partner, เวลาเรากำลังมองหาหนุ่มๆที่จะมาเป็นคู่ของเราเนี่ย Young man present. thank you. ผู้ชายฟังด้วย Look at how he treats his mother. ให้ดูว่าเขาปฏิบัติตัวต่อแม่ของเขาอย่างไร And that will tell you how he will probably treat you. และนั่นแหละก็จะบอกว่าเขาเนี่ยจะปฏิบัติต่อคุณยังไงเช่นกัน I didn't treat my mother very good. ผมไม่ได้ปฏิบัติตัวต่อแม่ของผมอย่างดี I said some pretty horrible things to her. บางครั้งผมก็พูดคำที่แย่มากกับคุณแม่ของผม And when I became a Christian, และตอนที่ผมมาเป็นคริสเตียนเนี่ย I was too prideful to even say sorry. ผมมีความเขาเรียกว่ายกตนแล้วก็ไม่อยากจะพูดว่าขอโทษ All I could say was, I'm not going to be mad anymore. That's all I could do. ผมก็แค่บอกว่าผมก็จะไม่โกรธอันนั้นคือสิ่งที่ผมสามารถทำได้ I couldn't humble myself to say sorry. แต่ว่ามันยากที่ผมจะบอกว่าขอโทษ I'm not a humble person. ผมไม่ใช่คนที่ถ่อมตนและผมไม่เคยที่จะถ่อมตน I'm the kind of person where I just like to say, this is the way I'm going to do it, no discussion. ก็คือว่าถ้าผมได้ตัดสินใจว่าเนี่ยฉันจะทำสิ่งนี้ก็จะไม่มีการที่จะมานั่งถกเถียงกันอีก Those of you who are single, you have an advantage over me and Roseanne. Those who are single, they have an advantage. คนที่ยังเป็นโสดเนี่ยก็คือคุณก็มีความได้เปรียบอยู่
Me and Roseanne only gave ourselves 2 months to make up our minds if we wanted to be married or not. ก็คือว่าผมกับโรแซนมีเวลาแค่2 เดือนในการที่จะคิดว่าเราจะแต่งงานดีหรือเปล่า That's not enough time. จริงมันเป็นเวลาที่น้อยมากเลย So it comes down to 3 words. Take your time. แล้วก็มันก็มาสู่ที่คำ3 คำก็คือว่าใช้เวลา Also, be humble. ให้เราถ่อมตัวลง Swallow your pride. แล้วก็กลืนความหยิ่งพยองของเราลงไป Be willing to say sorry. แล้วก็ให้เรานั้นมีความรู้สึกที่อยากจะพูดว่าขอโทษ Any other woman would have left a long time ago. ก็คือว่า ถ้าเป็นผู้หญิงอื่นๆทุกคนนอกจากโรแซนก็น่าจะทิ้งโยเซฟนานมาแล้ว โอเค I don't know why, but she's still here. แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมโรแซนก็ยังอยู่กับผมจนถึงทุกวันนี้ All I can say is praise God. ผมมีหลายสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมสามารถพูดได้ก็ขอบคุณพระเจ้า There's no excuse for my bad behavior. ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆสำหรับพฤติกรรมที่แย่ๆของผม And see, I will finish with this. แต่ผมก็จะขอจบด้วยคำนี้นะ If you are not daily spending time with God, ถ้าคุณไม่ใช้เวลาทุกๆวันในการที่จะใช้กับพระเจ้า if you are not daily spending time reading the Bible, ถ้าคุณไม่ใช้เวลาทุกๆวันในการศึกษาพระคัมภีร์ spending time in prayer, แล้วก็ไม่ใช้เวลาในการที่จะอธิษฐาน and letting God change you, แล้วก็ให้พระเจ้านั้นเปลี่ยนแปลงคุณ then who are you to think about a life partner? แล้วคุณจะเป็นใครล่ะที่จะมาคิดเกี่ยวกับคู่ชีวิตของคุณ You can't wait to get married and expect the other person to change you. That doesn't work. คุณไม่สามารถคิดว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะแต่งงานแล้วก็จะให้คนนั้นเนี่ยมาเปลี่ยนตัวฉันนะมันไม่ช่วยอะไรหรอกครับ We can't depend upon other people for our own experience. เราไม่สามารถใช้อะไรนะเขาเรียกว่าไปพึ่งพาคนอื่นในการที่จะมาช่วยเหลือในประสบการณ์ชีวิตของเรา We need to trust in God. เรานั้นจะต้องเชื่อมั่นในพระเจ้าของเรา Believe in His power to change us. เชื่อว่าพระองค์มีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนเราได้ And let Him prepare us for whoever that young man or that young woman is. แล้วก็ให้พระองค์นั้นทรงได้จัดเตรียมหญิงหรือชายคนนั้นที่จะเป็นคู่ของเรา Thank you. จบนะครับขอบคุณครับ